ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับไปพูดได้แล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเห็นในคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ